ลิปนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนน่าจะสงสัยกันมากนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังอยากเริ่มทำคอนเทนต์ด้วย AI นั่นก็คือถ้าเราอยากจะสร้างหนังสั้น AI ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วมีการใช้งบประมาณเท่าไหร่กันแน่ความเสี่ยงบน YouTube สำหรับการระงับการสร้างรายได้จากเนื้อหายอดฮิตคืออะไรแล้วเราจะป้องกันไม่ให้เกิดกับเราได้ยังไงหรือว่าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่จะมีวิธีการป้องกันได้ยังไงเอาเป็นเรื่องแรกก่อนนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าใช้ AI ก็ต้องประหยัดอยู่แล้วนะสิแค่พิมพ์พร้อมแล้วก็กด generate เดี๋ยวก็ได้คลิปวิดีโอ1ซีนออกมาแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าสิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่คลิปเล่าเรื่องธรรมดาแต่เป็นหนังสั้น AI ที่ต้องมีตัวละครมีฉากมีบทพูดและมีความต่อเนื่องของเรื่องจริงๆสิ่งแรกที่อยากจะให้เข้าใจก่อนเลยก็คือหนังสั้น AI ไม่เหมือนกับการเล่านิทานซึ่งการเล่านิทานเราสามารถใช้ภาพประกอบหรือวิดีโอประกอบแล้วมีเสียงบรรยายที่เป็นตัวเล่าเรื่องไปเรื่อยๆให้ตรงกับบริบทของเนื้อหาที่เล่าได้ต่อให้ฉากและแต่ละฉากจะไม่ปฏิดประต่อกันเป๊ะๆแต่คนดูก็ยังเข้าใจเนื้อเรื่องได้เพราะมีเสียงเล่าตามเนื้อหาคอยนำอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าหนังสั้นมันต่างออกไปนะครับโดยเฉพาะหนังสั้นจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่มีบทสนทนาระหว่างกันหรือผ่านสีหน้าผ่านการกระทำผ่านฉากผ่านมุมกล้องและเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงถึงกันเราสามารถใส่คำบรรยายหรือเสียงเล่าเสริมได้เป็นบางครั้งและสามารถใส่ได้แค่นิดหน่อยเพื่อขยายความได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นความยากของหนังสั้น AI ผมมองว่ามันจะยากกว่าการทำนิทานพอสมควรนะครับผมแบ่งเนื้อหาออกเป็น4ข้อหลักๆนะครับข้อที่1ที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องเขียนบทหรือวางโครงเรื่องของหนังทั้งเรื่องก่อนจะกดสร้างภาพหรือสร้างวิดีโอต่างๆเราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรื่องนี้จะเริ่มยังไงมีโครงเรื่องเป็นยังไงเนื้อเรื่องหลักต้องประมาณไหนมีตัวละครกี่ตัวใครเป็นตัวเอกใครเป็นตัวเสริมตอนกลางเรื่องจะเดินไปในทิศทางไหนและตอนจบที่เราคาดหวังเอาไว้จะเป็นแบบไหนซึ่งตรงนี้จะสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่วางภาพรวมไว้ก่อนเวลาสร้างออกมาทีละซีนมันจะหลุดกันง่ายมากนะครับซึ่งแต่ละฉากอาจจะดูสวยงามก็จริงแต่พอเอามาต่อกันแล้วกับไม่เป็นเรื่องเดียวกันดังนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือต้นทุนของหนังสั้น AI จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ค่าแพ็กเกจที่เราซื้อแพ็กเกจมาสร้างวิดีโอนะครับแต่เป็นต้นทุนในการคิดและวางแผนงานยิ่งเรื่องซับซ้อนเท่าไหร่ขั้นตอนที่ใช้ก็จะเสียเวลามากขึ้นเท่านั้นจากที่ผมทดลองทำแอนิเมชันซีรีส์ที่ผมกับกุจจิพบว่ากระบวนการสร้างในแต่ละ EP ใช้เวลาเฉลี่ยแล้วประมาณ1อาทิตย์ต่อ EP นะครับซึ่งถ้า EP ไหนยาวเกิน10นาทีขึ้นไปก็จะใช้เวลามากกว่านั้นอีกพอเราได้โครงเรื่องแล้วสิ่งต่อมาที่สำคัญมากก็คือตัวละครเราต้องกำหนดให้ชัดว่าตัวละครหลักของเราคือใครนิสัยเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนแต่งตัวยังไงพูดจาแบบไหนแล้วมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้คนดูของเราจำได้ตัวอย่างเช่นตัวเอกจะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแปลกๆตลอดเวลาตัวเสริมบางคนก็อาจจะเป็นคนบ้าบิ่นคิดอะไรนอกกรอบและบางตัวอาจจะเป็นตัวละครที่มีความรอบคอบคิดอะไรแบบระมัดระวังหรือบางตัวอาจจะมีหน้าที่สร้างสีสันให้กับหนังสั้นของเรา
สิ่งที่สำคัญมากก็คือตัวละครหลักของเราควรเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะช่องของเราเองไม่ใช่ใช้ตัวละครที่เหมือนกับช่องอื่นมากเกินไปบางคาแรคเตอร์อาจจะมีกลิ่นอายคล้ายแนวที่คนชอบดูก็ได้หรือยืมตัวละครบางตัวที่มีกลุ่มผู้ชมค่อนข้างสูงเอามาประกอบในหนังสั้นของเราเพื่อดึงกลุ่มผู้ชมเข้ามาดูที่ช่องของเราแต่ไม่ใช่ใช้ตัวละครที่มีความนิยมเอามาใช้ในช่องของเราเพื่อลดกฎความเสี่ยงยอดฮิตนั่นก็คือเนื้อหาไม่ใช่ต้นฉบับและตัวเอกช่องของเราก็ควรสร้างขึ้นมาเองเพราะในระยะยาวคนดูจะจำช่องของเราได้จากตัวละครนี่แหละครับที่มีความแตกต่างจากช่องอื่นข้อที่2ก็คือบทพูดของตัวละครในแต่ละฉากเราต้องเขียนให้ชัดว่าใครพูดอะไรพูดด้วยอารมณ์แบบไหนและบทนั้นจะต้องเชื่อมกันกับเนื้อเรื่องทั้งหมดที่สำคัญเราต้องกำหนดให้ชัดด้วยว่าตัวละครจะพูดภาษาอะไรพูดภาษาไทยกลางพูดภาษาอีสานหรือมีสำเนียงแบบไหนตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับเพราะมันกระทบถึงการลงเสียงในวิดีโอทำให้ตัวละครพูดแล้วปากตรงกับเสียงพูดซึ่งจะทำให้ตัวละครเล่าเรื่องของเราผ่านบทพูดได้ดีขึ้นส่งไปถึงความรู้สึกโดยรวมของตัวละครทำให้เราสามารถสร้างซีนการสนทนาของตัวละครได้อย่างไหลลื่นแต่เอาจริงๆแล้วเราก็สามารถกำหนดคร่าวๆได้ว่าตัวละครตัวไหนจะพูดอะไรกันบ้างและสามารถแต่งอีกทีตอนสร้างวิดีโอก็ได้เพราะบางครั้งอาจจะต้องเสริมบทเข้าไปในบางกรณีหรือเนื้อเรื่องแต่ละซีนที่ยังไม่เชื่อมกันข้อที่3เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากนะครับคือฉากและสถานที่เราต้องออกแบบให้พร้อมเลยว่าตัวละครอยู่ที่ไหนในแต่ละซีนอยู่ในบ้านหน้าบ้านในป่าในตลาดหรืออยู่คนละสถานที่ยังไงเพราะเวลาคนดูหนังสั้นเขาต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นที่ไหนและสถานที่นั้นๆเชื่อมไปยังซีนถัดไปได้ยังไงถ้าฉากไม่ชัดคนดูก็จะงงทันทีเอ๊ะเมื่อกี้ยังอยู่ในห้องอยู่เลยแล้วทำไมทีนี้ตัดมาอยู่กลางป่าหรือเหมือนกับว่าอยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้องคนละสถานที่กันเลยเมื่อกี้ยังกลางวันอยู่เลยแล้วทำไมอีกช็อตกลายเป็นเวลากลางคืนดังนั้นการออกแบบสถานที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้เป็นพื้นฐานที่ทำให้หนังของเราดูเป็นเรื่องเดียวกันนะครับขั้นตอนนี้เราต้องทำการวาดฉากแต่ละฉากขึ้นมาก่อนคล้ายกับการสร้างสตอรี่บอร์ดเพื่อส่งต่อไปยังข้อถัดไปอีกจุดที่สำคัญที่ทำให้หนังสั้น AI มีความยากมากๆก็คือการรักษาความต่อเนื่องหนังสั้นไม่ใช่แค่ภาพสวยหลายๆภาพแล้วเอามาต่อกันนะครับแต่มันต้องต่อเนื่องทั้งเรื่องทั้งหน้าตาตัวละครเสื้อผ้าแสงฉากอารมณ์และการกระทำเช่นถ้าตัวละครกำลังถือของอยู่ซีนถัดไปของชิ้นนั้นไม่ควรจะหายไปเฉยๆหรือถ้าตัวละครเพิ่งวิ่งหนีฝนมาอีกซีนก็ควรจะดูต่อเนื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าอันนี้แหละครับที่เป็นงานที่ยากและเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนไม่อยากทำตรงจุดนี้เพราะว่ามันจุกจิกและใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งต้นทุนที่เยอะขึ้นแล้วทุกครั้งที่แก้นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทีนี้มาพูดถึงอีกเรื่องที่ผมอยากจะพูดมากๆก็คือความยาวของหนังสั้นถ้าเราตั้งใจจะทำเป็นหนังสั้น AI ลงบน YouTube แบบจริงจังแล้วผมคิดว่าเราควรทำให้มีความยาวมากกว่า10นาทีขึ้นไปนะครับถ้าเป็นไปได้หรือคำนวณคร่าวๆ1ซีนใช้เวลา8วินาทีถ้าอยากได้สัก10นาทีก็ต้องมีฉากสำหรับวิดีโอประมาณ 75-80 ฉากขึ้นไปนะครับเหตุผลก็คือเท่าที่ผมสังเกตมานะครับถ้าหนังสั้นมันสั้นมากเกินไปเช่น3นาทีหรือ5นาทีมันจะมีความเสี่ยงที่อาจจะผิดกฎชุมชนที่เป็นแนว Authentic Content หรือเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับพูดง่ายๆก็คือมันอาจจะดูเหมือนงาน AI ที่อาจจะเหมือนการรีบปั่นออกมา
ซึ่งจะถูกตีความว่าเป็น AI สล็อปเอาได้ง่ายๆนะครับมากกว่าจะเป็นหนังสั้นที่มีการวางแผนจริงๆต่อให้เราจะบอกว่าเราคิดเนื้อเรื่องเองทั้งหมดด้วยตัวเราเองออกแบบทั้งตัวละครเนื้อหาสร้างคลิปเองรวมถึงตัดต่อเองทั้งหมดแต่จากกฎนี้ก็จะเสี่ยงที่จะถูกตรวจสอบก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะครับซึ่งในหลายๆคนในสายงานนี้เริ่มมองเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าคลิปที่มีโครงสร้างชัดมีความยาวพอสมควรเน้นเนื้อหาและค่อยๆเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือเรื่องเล่านั้นยังไม่ค่อยเจอกฎนี้เท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความเสี่ยงนะครับตราบใดที่การปั๊มคลิปออกมาอัปโหลดขึ้น YouTube แบบถี่ๆก็อาจจะมีความเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญแต่ละเรื่องที่นำเสนอผมว่าอาจจะต้องสร้างความแตกต่างในด้านตัวละครและก็เนื้อเรื่องด้วยนะครับอย่าพยายามทำคลิปให้เป็นเทมเพลตเดิมๆปกคลิปเดิมๆเนื้อเรื่องใกล้เคียงของเดิมข้อที่4การสร้างวิดีโอทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้เลยนะครับนั่นก็คือต้นทุนในการสร้างวิดีโอเวลาสร้างหนังสั้นด้วย AI หัวใจของหนังสั้นก็คือการ generate วิดีโอนั่นเองครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอยู่ครับทั้งการเขียนพร็อมที่ดีและภาพต้นแบบที่ดีการเขียนพร็อมสร้างฉากรูปภาพว่ายากแล้วการสร้างวิดีโอนั้นยากกว่าครับเพราะว่าบางครั้งหน้าตาของตัวละครเพี้ยนบางครั้งเสื้อผ้าเปลี่ยนระหว่างวิดีโอบางครั้งมือผิดรูปมุมกล้องไม่ตรงบ้างตัวละครก็อาจจะพูดออกนอกบทหรือเปลี่ยนภาษาให้เราหรือบางครั้งก็พูดไปเรื่อยบางครั้งก็ตัวละครมีการพูดสลับบทกันก็มีนะครับสุดท้ายเราก็ต้องมากดสร้างใหม่ซึ่งการกด generate วิดีโอใหม่ทุกครั้งก็คือเครดิตที่หายไปเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าการสร้างหนังสั้น AI หนึ่งเรื่องใช้งบประมาณเท่าไหร่มันไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะครับเพราะว่าเรื่องเดียวกันบางคนอาจจะจบได้ในงบที่ไม่สูงมากแต่บางคนอาจจะงบบานปลายเพราะต้องแก้หลายรอบกว่าจะได้งานที่พอใจนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เครื่องมือตัวไหนด้วยซึ่งตัวอย่างเครื่องมือที่หลายๆคนอาจจะใช้กันก็จะมีอย่างเช่น Kling AI Grok หรือ Veo 3.1 หรืออาจจะเป็น AI ตัวอื่นก็ถ้าราคาประหยัดหน่อยก็อาจจะเป็นตัว Vdo ผมทำตารางเปรียบเทียบขึ้นมาลองดูนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียและเป็นข้อมูลสำหรับทุกท่านที่สนใจจะนำไปต่อยอดขยายไอเดียของตัวเองให้ถูกต้องตามกฎของ YouTube นะครับเทคนิคที่สำคัญอีกเรื่องก็คือการตัดต่อครับเพื่อป้องกัน AI มองว่าหนังสั้นที่เราสร้างขึ้นมาสร้างด้วยระบบออโตเมตหรือเปล่าดังนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวของผมมองว่าถ้าเราสร้างหนังสั้นลงบนแพลตฟอร์ม YouTube เราก็ควรใช้ซาวด์ประกอบที่เป็นมิวสิกของ YouTube เนี่ยแหละครับดาวน์โหลดแล้วก็นำมาใส่ในคลิปลงไปและบางฉากก็ให้ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ลงไปก็จะดีด้วยมากเลยนะครับหรือใส่เทคตัวอักษรลงไปเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างและถ้าอยากให้คลิปดูมีการต่อเนื่องก็ใส่ transition ระหว่างคลิปแต่ละฉากให้ดูสมบูรณ์มากขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะไม่ผิดกฎที่ YouTube ตั้งเอาไว้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมหลังจากที่ทำซีรีส์แอนิเมชันยาวๆมา10 EP แล้วนะครับอีกอย่างหลังจากอัปโหลดคลิปแล้วถ้าคลิปของเรามีภาพที่สวยงามมีความสมจริงก็อย่าลืมติ๊กตรงที่เป็นคอนเทนต์ที่สร้างด้วย AI นะครับเพื่อบอกกับระบบว่าคลิปนี้เราสร้างจาก AI จะได้ไม่ต้องมาถูกจับผิดในภายหลังนะครับ
และสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือหนังสั้น AI ไม่ได้ราคาถูกและสร้างง่ายเสมอไปนะครับ แต่มันเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีทีมใหญ่ไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำแพงๆสามารถเริ่มสร้างหนังของตัวเองได้เพียงแต่สิ่งที่ต้องแลกไม่ใช่แค่เงินแต่คือการวางแผนความละเอียดและความอดทนเพราะหนังสั้น AI ที่ดีไม่ได้เกิดจากการกดเจเนเรตเก่งอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการคิดเป็นหนังตั้งแต่ต้นถ้าใครกำลังสนใจทำหนังสั้น AI หรือกำลังเริ่มทำช่องแนวนี้อยู่ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับว่าตอนนี้ติดปัญหาตรงไหนมากที่สุดระหว่างเขียนบทออกแบบตัวละครสร้างฉากหรือคุมงบประมาณแล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อในหัวข้ออื่นๆเช่นการเปรียบเทียบเครื่องมือการสร้างวิดีโอด้วย AI หรือเทคนิคเฉพาะก็บอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ